สวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมที่กำลังเดินช้อปปิ้งกันอยู่ตรงนี้นะครับขอต้อนรับสำหรับคุณลูกค้าก็ในส่วนของบูธกิจกรรมนะครับจากบริษัท CP Consumer Product จำกัดของเรานะครับผมรอบบ่ายแบบนี้นะครับอะไรนี่ครับผมที่อยากได้ในส่วนของสินค้าราคาพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีผมเบียร์แคชตัวนี้นะครับผมต้องบอกได้เลยว่าใครที่อยากปิดผมขาวอยากปิดผมหงอกแนบสนิท100%นะครับผมก็เชิญได้ที่บูธกิจกรรมของเราได้เลยนะครับในส่วนของสีผมเบียร์แคชของเราวันนี้นะครับผมจัดในส่วนของรอบโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวอย่างของแถบเชิญได้เลยนะครับลูกค้าหยิบจับกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระเป๋าของดีแคสของเรานะครับผมอินทัสคัลเลอร์ครีมนะครับวันนี้มาพร้อมกับรูปแบบใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวนะครับกับโปรโมชั่นนาทีทองของเรานะครับวันนี้ต้องบอกได้เลยนะครับลูกค้าว่าเริ่มต้นราคาแค่40 บาทเท่านั้นใครที่อยากได้ในส่วนของสีผมหยิบตามเชลฟ์หรือว่าตามล็อกกันได้เลยนะครับคุณลูกค้าหรือว่าตามรูปกิจกรรมของเราได้เริ่มต้นราคาแค่40 บาทเท่านั้นเองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีดำก็ดีนะครับคุณลูกค้าสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลเข้มจัดนะครับผมน้ำตาลอ่อนนะครับน้ำตาลอ่อนช็อกโกแลตวันนี้เรามีให้สำหรับลูกค้าเริ่มต้นราคาแค่40 บาทเท่านั้นนะครับเป็นผมขาวผมงอมแน่เสนอ100%และที่สำคัญนะครับผมในส่วนของรุ่นนี้นะครับมีในส่วนของกลิ่นช็อกโกแลตเบาๆรู้สึกผ่อนคลายเวลาย้อมด้วยนะครับใครที่อยากได้นะครับในส่วนของสีผมดีแคสก็ดีนะครับเชิญได้เลยที่บูธกิจกรรมของเราและที่สำคัญต้องบอกเลยว่าซื้อ2 กล่องวันนี้นะครับรับกระเป๋านี่เลยนะครับกระเป๋าเป้ใบใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนะครับมอบให้สำหรับลูกค้า2 กล่องพร้อมกระเป๋า1 ใบนะครับหยิบกันได้สับกันได้เลยนะครับผมในส่วนของสินค้าราคาพิเศษใครนะครับผมอยากได้ในส่วนของโทนแดงก็ดีนะครับผ่านไปในส่วนของสินค้าราคาพิเศษกับโทนเฉดสีธรรมชาติที่ปิดผมขาวและใครที่อยากได้ในส่วนของโทนเฉดสีนะครับที่เป็นในส่วนของโทนแดงโทนม่วงเราก็มีให้นะครับผมมาดูได้เลยนะครับผมอยากได้ในส่วนของโทนม่วงกับน้ำตาลประกายแดงประกายม่วงนะครับผมในส่วนของรุ่นนี้ต้องบอกได้เลยว่าผลิตนะครับผมในส่วนของสินค้าที่มีคุณภาพให้สำหรับคุณภาพใครคุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกหากันและที่สำคัญนะครับผมจากวัสดุธรรมชาติทั้งนั้นนะครับผมและไม่เหม็นไม่ฉุนไม่แสบหนังศีรษะด้วยราคาแค่40 บาทเท่านั้นนะครับผมในส่วนของโทนแดงกับโทนม่วงนะครับผมดูว่าคุณลูกค้าท่านไหนอยากได้ในส่วนของโทนสว่างมีผมดำนะครับผมไม่อยากดำอยากทองนี่เลยนะครับผมมารับสินค้ากับเราไปได้เลยกล่องละ40 บาทเท่านั้นเองนะครับผมพบกันได้ที่บูธกิจกรรมของเราอย่างนี้นะครับผมในส่วนของวันสว่างมากที่สุดนะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของโทนหมดโทนเทาโทนเขียวโทนหมอกเรามีให้สำหรับลูกค้าลงสียังไงสีจะไม่ด่างสีจะกินทุกเส้นผมนี่ครับผมเรามีเทคนิคนะครับผมจัดเทคนิคเช่นกันเลยทีเดียวนะครับผมมาแนะนำให้สำหรับลูกค้านะครับอยากได้ในส่วนของบอลสว่างนะครับผมเอาไปเปิดผมให้ผมสว่างและลงสีตามต้องการได้ต้องรุ่นนี้นะครับผมในส่วนของบอลสว่างกับ H900 ของเราวันนี้นะครับในราคาแค่40 บาทเท่านั้นเองเปิดผมขาวปิดผมขาวก็มีเปิดผมขาวก็มีนะครับคุณลูกค้าเชิญได้ที่บูธกิจกรรมของเรากันก่อนได้นะครับผมใครที่ซื้อไปแล้วต้องขอบคุณกันมากมายนะครับหรือว่าใครที่อยากได้ในส่วนของคนหมดคนเขียวคนหมอกนะครับเราก็มีให้ถ้าผมของคุณสว่างอยู่แล้วนะครับคุณลูกค้าผมสว่างอยู่แล้วแนะนำเลยนะครับเอาตัวนี้ไปลงเสร็จแล้วนะเราต้องมานะครับผมลงในส่วนของสีที่เราต้องการได้เลยนะครับว่าอยากได้โทนสีเขียวยังไงนะครับถ้าแม่สีนะครับผมถ้าคุณลูกค้ามีแม่สีกันอยู่ที่บ้านอยากได้เขียวแบบนี้หน้ากล่องแบบนี้ได้เลยหยดแม่เขียวลงไปด้วยนะครับคุณลูกค้าเรามีเทคนิคในส่วนของการทำเรามีเทคนิคในส่วนของการผสมสีนะครับและมีเทคนิคนะครับผมในการย้อมให้สำหรับลูกค้าอยากได้ในส่วนของโทนเฉดสีแฟชั่นแต่อยากปิดผมขาวด้วยเราก็มีเทคนิคแนะนำให้สำหรับลูกค้าใครที่อยากได้ในส่วนของสีผมก็เชิญได้เลยนะครับที่บูธกิจกรรมของเรานะครับเราแนะนำให้สำหรับลูกค้ากันเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวนะครับหรือคุณลูกค้าอยากได้ในส่วนของสีเทานะครับหมอกเทามาด้านนี้ได้เลยนะครับเราแนะนำกันได้เลยนะครับผมกับรุ่นนี้AH711 นี่ครับผมวันนี้ต้องบอกเลยว่าเขาสนใจกันอย่างแน่นอนนะครับมีแม่สีน้ำเงินหยดลงไปด้วย1 หน้าแปลงนี่ครับคุณลูกค้าพร้อมนะครับผมผสมสีนะครับผมกับสีที่ต้องการได้เลยนะครับแต่ลูกค้าต้องมีผมสว่างมาก่อนนะครับผมถึงจะได้ในส่วนของเฉดสีที่
เป๊ะนะครับผมเหมือนหน้ากล่องกันเลยทีเดียวนะครับฝากสำหรับลูกค้าด้วยละกันในส่วนของรอบไปบาทแบบนี้นะครับใครที่อยากได้ในส่วนของสินค้านะครับผมกับสีผมดีแคสของเรานะครับก็เชิญได้ที่บูธกิจกรรมกันได้เลยพร้อมของแจกของแถมมากมายกันเลยทีเดียวนะครับลูกค้าในส่วนของรอบไปบาทแบบนี้นะครับผมฝากกันไปด้วยละกันนะครับ